สุดตัวปวดเอวด้านซ้ายครับหายใจเข้าหายใจออกคลายโอเคครับครั้งหนึ่งหายใจเข้าหายใจออกโอเคอย่างทีนี้เนี่ยหายใจออกครับผ่อนคลายนะครับเยี่ยมอีกข้างนี้นะครับนิดนึงวางผ่อนคลายโอเคได้ทุกข้อนะจับเอวนะรวมมาเลยครับเยี่ยมอย่าปล่อยมือนะครับรีแลกซ์ยืดเยี่ยมหมดเลยครับขานี้ข้างนี้ทั้งหมดเลยอ่ะอีกข้างนึงทำมาเลยไปแล้วครับยืดครับยืดครับไปครับอีกครั้งหนึ่งโอเคขาอีกไม่ดังไหมถ้ามันไม่ดังก็ทำอ่ะโอเคครับยืดครั้งที่หนึ่งพอออกไปแล้วไปนะครับโอเคโยกโอเค ขึ้นบายบาง อ่ะอีกครั้งโอเคยกมือเยี่ยมนี่เข่านะครับแรงครับโอเคดีครับยืดเยี่ยมโอเคปลายเท้านี่ไม่เท่ากันต้องสักเซนหนึ่งโอเคดูสะโพกนะดูสะโพกก็เท้าผ่อนคลายมาเลยครับก็เท้าโอเคเรียบดูได้โอเคเท่ากันแล้วนะครับก้มลงหันตัวมารีแลกซ์มาลองยืดตัวขึ้นยืดโอ้เยี่ยมนะโอ้โหกระดังผ่อนคลายโอเค